ากาศบ่อนะครับค่อนข้างจะไม่กว้างมากนะครับแต่ยาวโต๊ะที่สำหรับให้บริการนักตกปลาครับค่อนข้างจะดูสวยแล้วเรียบร้อยมากนะครับผมว่าดีเลยทีเดียวนะครับอันนี้จะเป็นค่าคันนะครับคันละ60 บาทนะครับปลาที่1 กิโลต่อไปก็เป็นโลละ40 บาทนะครับช่างออก60 บาทต่อโลนะครับมีอาหารตามสั่งน้ำแข็งนะครับเพียบเลยคันขายนะครับมีคันสปินมีคันเบสนะครับคัน550สวยๆนะครับคันสปินครับมีล่อมีอุปกรณ์ตกปลานะครับมีหัวเชื้อ1,850 บาทครับเทคนิค3,000มาแล้วเดี๋ยวกันนะสมหน้าผู้อัตตาบึกนะครับขอบคุณครับ